สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง War of the Eternal วันนี้เราก็อยู่กับข่าววงการทหารเหมือนเดิมโดยวันนี้ผมจะพาทุกท่านไปรู้จักกับเครื่องบินรบที่ถูกเรียกว่าเบอร์หนึ่งของโลกนั่นก็คือเครื่องบินรบแบบ F-22 Raptor ซึ่งผลิตโดยบริษัทLockheed Martin ของประเทศสหรัฐอเมริกา F-22 Raptor มีการพัฒนาครั้งแรกตั้งแต่ปี 1985 เป้าหมายในการผลิตแล้วก็วิจัย F-22 Raptor ก็เพื่อที่จะมาทดแทนเครื่องบินแบบ F-15 ถ้าจะให้เท้าความก็ต้องบอกว่าสมัยนั้น F-15 จัดว่าเป็นเครื่องบินรบที่มีประสิทธิภาพสูงที่สุดเหมือนกันแต่สิ่งที่ F-15 ขาดไปนั่นก็คือระบบอำพรางตัวหรือระบบสเตลท์ซึ่ง F-15 ไม่มีนักวิทยาศาสตร์สหรัฐอเมริกามีการคำนวณว่าในการต่อสู้ในอนาคตที่เป็นการต่อสู้แบบกลางอากาศเครื่องบินที่ไม่มีระบบอำพรางตัวหรือระบบสเตลท์จะมีโอกาสรอดในสนามรบน้อยจึงได้มีการออกแบบและคิดค้นวิจัย F-22 Raptor เป็นต้นมา F-22 Raptor สามารถต่อสู้ได้ทั้งบนอากาศและภาคพื้นโดยอาวุธหลักของ F-22 Raptor ก็จะเป็นขีปนาวุธระยะกลางนำวิถีใช้นำวิถีโดยเรดาร์มีทั้งหมด6ลูกติดอยู่ใต้ท้องของ F-22 Raptor แล้วก็จะมีการปิดอย่างมิดชิดเพื่อที่จะให้ระบบอำพรางแบบสเตลท์ทำงานเต็มที่อาวุธรองจะเป็นอาวุธต่อสู้กลางอากาศก็จะเป็นขีปนาวุธแสวงความร้อนติดอยู่ด้านข้างก็ปิดอย่างมิดชิดเหมือนกันเวลาจะใช้จะมีการเปิดออกเพื่อให้ระบบอำพรางสเตลท์ทำงานเต็มที่หากต้องสู้ระยะประชิด F-22 Raptor ก็ยังมีปืนใหญ่ขนาด M61A2 ที่จะใช้ในการยิงต่อสู้ในระยะประชิด F-22 Raptor เนี่ยเป็นเครื่องบินลำแรกที่มี Super Cruise คือเครื่องที่จะเอาไว้แบบเร่งความสามารถให้บินเร็วกว่าเสียง F-22 Raptor นะครับมีเพียงประเทศสหรัฐอเมริกาประเทศเดียวเท่านั้นที่ใช้แล้วก็คิดว่าอเมริกาคงจะไม่อยากจะขายให้ใครเพราะว่า F-22 Raptor เนี่ยต้นทุนการวิจัยมันสูงมากแม้กระทั่งต้นทุนการผลิตที่ได้ยินคร่าวๆมาก็คือ F-22 Raptor เนี่ยมีราคาสูงกว่า F-35 ถึง 3 เท่าคิดดูครับ F-22 Raptor นะครับจัดว่าเป็นเจ้าเวหาเลยนะเป็น number one ของโลกเป็นยังไงกันบ้างครับจากที่ฟังข้อมูลคร่าวๆของ F-22 Raptor ท่านผู้ชมทุกฝั่งคิดว่า F-22 Raptor เนี่ยเหมาะไหมที่จะถูกเรียกว่า number one ของโลกในด้านเครื่องบินรบหากท่านผู้ชมคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์นะครับบอกได้สำหรับวันนี้เราคงต้องลากันไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเล็กๆอย่างช่อง War of the Eternal เพื่อจะให้ทำคลิปที่ดีๆต่อไปสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ